โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผู้ท้าชิงคนต่อไปนะครับพี่อาโปสุดสวยของเราเนี่ยเองรู้กติกาหรือยังรู้กติกาหรือยังรู้โอเคงั้นพร้อมเล่นไหมพร้อมเล่นเลยหรือเปล่า อธิบายสักนิดเลยเหรอก ติกาคร่าวๆก็คือเราจะให้พี่อาโปอ่ะดูแล้วก็ประกอบโอเคนะแต่เราจะมีไทม์โบนัสให้ก็คือให้พี่อาโปจับตรงนี้อุ้ย5 วิ 5 วิเหรอ 5 วิ มีแต่5 วิไม่ได้อ่ะ เปิดใหม่ได้ไหมมันมีแต่5 วิบ้าง เฮ้ยไม่ใช่โอเคครับเมื่อกี้นี้พี่อาโปก็จับโบนัสไทม์ไปแล้วก็ได้เป็น5เพิ่มมาอีก5 วิก็เป็น2 นาที 5 วินะครับงั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าถ้าเกิดพร้อมก็กดเลยกดปุ๊บเล่นเลย กดนี้เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ